สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำมัฟฟินค่ะสูตรมัฟฟินลูกเกดสูตรเค้กง่ายๆไม่ต้องใช้เครื่องตีไปดูวิธีทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกจะทำบัตเตอร์มิลค์ก่อนค่ะผสมนมสดและน้ำมะนาวคนให้เข้ากันแล้วก็พักกันไว้ 5-10 นาทีค่ะต่อไปก็มาแช่ลูกเกดค่ะใส่น้ำร้อนลงไปในถ้วยแล้วก็ใส่ลูกเกดลงไปจากนั้นพักไว้ประมาณ 15-20 นาทีเมื่อครบเวลาก็นำน้ำเทออกแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำค่ะไปเริ่มทำส่วนผสมเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน2ฟองตอกไข่ใส่ลงไปทีละ1ฟองแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปใส่บัตเตอร์มิลค์ที่เราผสมไว้ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีแล้วก็ใส่เนยละลายลงไปค่ะจะใส่เป็นเนยจืดนะคะเป็นเนยละลายที่มีอุณหภูมิห้องค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วใส่กลิ่นวานิลลาลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันต่อไปเรามาผสมแป้งค่ะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือจะใช้แป้งเค้กก็ได้ค่ะผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาคนผสมให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วนำไปร่อนใส่ในชามส่วนผสมเนื่องจากแป้งเยอะนะคะจะแบ่งใส่2ครั้งค่ะร่อนลงไปแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันค่ะเมื่อพอจะเข้ากันดีก็ใส่แป้งส่วนที่เหลือร่อนลงไปเลยค่ะร่อนแป้งส่วนที่เหลือลงไปหมดแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะคนเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลูกเกดค่ะลูกเกดที่พักไว้จนเสด็จน้ำแล้วจะตักแบ่งออกมาส่วนหนึ่งค่ะจากนั้นนำแป้งประมาณ1ช้อนชาใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะนำลูกเกดนี้ไปใส่ในชามผสมค่ะจะคลุกแป้งกับลูกเกดก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกเกดจมกองลงไปก้นเค้กนะคะใส่ลูกเกดลงไปหมดแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะเสร็จแล้วก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยใช้ถ้วยจีบกระดาษเบอร์ 3217ค่ะสูตรนี้ก็ได้ประมาณ12ถ้วยค่ะแต่ละถ้วยตักในปริมาณเกือบเต็มถ้วยได้เลยค่ะเมื่อตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งด้วยลูกเกดด้านบนค่ะลูกเกดที่เราแบ่งไว้นะคะนำมาตกแต่งด้านบนในแต่ละถ้วยค่ะตกแต่งลูกเกดเสร็จแล้วก็จะตกแต่งด้วยอัลมอนด์สไลด์ค่ะโรยอัลมอนด์สไลด์ในแต่ละถ้วยจนครบทุกถ้วยค่ะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ20นาทีลองเช็คสุกดูนะคะถ้าจิ้มดูแล้วเค้กไม่จมลงไปก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะหรือใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะระวังอย่าอบนานนะคะเพราะว่าผิวด้านนอกจะแข็งวันนี้จะอบนานเป็นนิดนึงค่ะผิวด้านนอกเขาจะออกด้านนิดนึงแต่ว่าเนื้อด้านในเนี่ยจะมีความนุ่มแล้วก็ฉ่ำค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำออกจากพิมพ์นำมาพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะมัฟฟินลูกเกดสูตรเค้กง่ายๆไม่ใช้เครื่องตีเก็บสูตรไว้ทำทานสนุกกับครอบครัวนะคะสูตรนี้รสชาติหวานน้อยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบหวานเติมน้ำตาลไปอีกก็ได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ